บ็ด8 หลังได้ปลา5 ตัวครับผมตกไงโอ้ตัวปลาดุกนะเอามาอย่างไรนี่เออมาเด้อครับมาต่อน้ำกันครับพี่น้องผมตกปลาหาอยู่หากินครับเมื่อนี้พามาหาไส้เบ็ดกับผมเพื่อแลกของปีนี่ครับเบ็ดเอาคนละ30-40เนี่ยที่ใส่เมื่อนี้กะนี่ครับหวกมีทั้งหวกมีทั้งขี้กระเดือนครับผมไม้ที่เขาจะใส่เมื่อนี้บ่ได้ใส่ในให้หน้าครับจะมาหาใส่น้ำห่วยนี่ห่วยน้อยๆนี่ครับมีไทยบ้านเขาเจ้าตึกสะดุ้งยกสะดุ้งครับนี่ครับเอาซิมหาใส่น้ำห่วยนิดหน่อยนี่มันมีป่าบ่อนอยู่เด้ป่าบ่อนน้ำฟังหลายอยู่เด้น้ำหัวไม้ยังสิคนส่วนมากจะคิดว่าปลามันออกจากห่วยไปเบิดแล้วครับผมออกจากห่วยไปให้หน้าเบิดแล้วเดี๋ยวเขาสิมาพิสูจน์ให้เบิ่งว่ามันยังสิมีป่าอยู่ในห่วยวะ เอาเดี๋ยวขอตัวไปหาเลาะใส่เบ็ดกับผมติดตามรุ่นซอยกันก้อนนี้เขาจะใส่เบ็ดกับผมเบ็ดปูเนี่ยจังหน่อยเพื่อปูในมันครับสีครับผมใครอยู่เขาจิ้มติดมันนั่นเลยเบ็ดปูเนี่ยจังหน่อยลูกหลานมาหาอยากหากินมันมาด้วยครับผมก็ใส่ผมก็มันครับผมเบ็ดปูอะรับเบ็ดปูจังหน่อยครับหยดเป็นหยดครับผมไปลุยครับที่บอกสไลด์ลงหวยป่ะเนี่ยเจ้าที่ไทยไหนอยู่บอกว่าเป็นสัตว์ใส่น้ำมันก็ถูกคนละทีมันตับไปใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผมย่างเอาขึ้นมาของผมมุ้งยี่ป่ากินเบ็ดจากหลังเลยเนี่ยหกยังอยู่คือเก่าอยู่มาเบิ่งหน้าไปครับอันนี้เพิ่นกับเบ็ด30 หลังที่กันครับผมเพิ่นใส่เนี่ยขี้กระเดือนครับเบิ่งครับเพิ่นได้ปลาดุก3 ตัวนี่ตัวยังไง มันใส่สูตรใดมันขึ้นมันเลยวะตัวจิ๋วได้ตัวตัวจิ๋วก็ได้2 ตัวนี่ครับตัวจิ๋วซี่ใส่เบ็ดต้อง30หน่อยบ้างแค่วะตัวจิ๋วก็ใส่เบ็ดไป30ครับผมตัวจิ๋วได้ปลาดุก2 ตัวอันนี้ได้3 ตัวของผมบ่ได้ผู้เดียวอีหยังดีวะบ่ใหญ่คือมือนั้นบ่หมานน้ำมูครับผมบ่ได้ปลาตัวเลยเพิ่นใส่กับขึ้นมาเพิ่นได้3 ตัวเลยเพราะว่าแสดงว่าปลามากินขี้กระเดือนซะเนี่ยหวกมาทำงานเลยครับนี่ครับตัวจิ๋วก็ได้2 ตัวปลาตองอีกตัวหนึ่งเขาใส่กับขึ้นมาบ่มีปลากินเบ็ดจากหลังเลยไหมเนี่ยหวกอยู่คือเก่าไหมนี่ครับปลาดุกโอ้ขี้ไล่ใช่ปะเบ็ดกับ30 ซ้ำเดียวอยู่บ่หมานงูเด้งเอาไปเทียบเบิ้งกี่กระเดือนมาป่าแง่งกับติดแง่งตองของผมไม่ป่ากินเบ็ดจากหลังเลยกำลังนั่งพักอยู่ครับเขาเจ้ายกสะดุ้งอยู่เขาเจ้าว่าป่ากินเบ็ดนี่ครับเนี่ยมาหลังนี่ดึงยวบอยู่ครับลักษณะดึงนี้หนาที่เป็นปลาดุกครับผมของข้าเจ้าเบ็ดตัวนี้เบ็ดตะทิวครับผมนะครับดึงยวบ
ต้องเอาแนวตัก อ๋อโทษเรียนของคนได้ดีเลย ตกไงโอ้ตกปลาดุกเขานะเอายกขึ้นมาเลยโอ้ปลาดุกเขานะ ตักยากหลาย รุ่นแขนครับผมโอ้3 ตัวโลครับรุ่นนี้เยอะ ดีดหินใส่หนาโอ้ตกไงครับผมว้าสุดยอดเลยเนี่ยกี่เดือนครับผม เอ้ยเพื่อนบ้าน นั่งพักอยู่รถครับผมนะครับเพื่อนได้ยินเสียงป่ากินเบ็ดล้างเก้าครับล้างที่ผ้าไปยำมาหนึ่งกินเบ็ดอีกแล้วของตะจิวครับผมไปเอาล้างเก้าเลยโอ้หมานขนาดเบ็ดลังนั่นนั่งอยู่ได้ยินเพื่อนได้ยินเสียงครับผมแย่งไฟไปขั้นติงงบอยู่ครับเดี๋ยวผ้ามายำเรื่องเบื้องแรกของห้องหนาที่ประมาณครับมือนี่หนาที่ผ้าเบื้องของตะจิวย่างยาว โอ้แน่นอนครับผมเบ็ดเรามาขนาดเลยล้างเก่าแล้วนี่ล้างนี่ถึง2 ตัวแล้วครับก็อันนี้กับผ้ามะยำอันนี้ก็น่าที่ตัวใหญ่มาดินงุบโอ้ยบอกไงเอ้ยป่ายังคือหางสัตว์โอ้ยป่าสวาย ปลาที่โพ ที่โพเอามาอย่างไรนี่ มาแบบไหน เออนึกว่าปลาดุกปลาที่โพครับ ที่โพ หูดำป่ะ ปูด เออ ำนี่ปลาที่โพกับปลาเพาะล่ะ ปลาเพาะหรอมานี่หูมันคือปลาดำเฮ้ยแมนป่ะมันต้องปืนใหญ่กว่านี้แมนป่ะที่โพ ปลาเพาะอันเนี้ย ปลาเพาะ มาอย่างไรวันนี้ต้องใส่ออกจากสากระเจ้ามากครับ โอ้จะเป็นปลากดไทยกับปูได้ เออนึกว่าที่แรกเงือบนึกว่าปลาดุกไม่ใกล้เห็นหางเสียกๆนึกว่าปลากดเอาขึ้นมาเป็นปลาเพาะครับนี่ครับปลานี่สวยครับ ไปท่าใด โมหมานน้ำมูครับผม โอ้ยังวะข้าเจ้าอะไรก็ละ2 ตัว3 ตัวแล้วครับผมปลาดุกเจ้าของโมนี่ปลาไม่กินเบ็ดจากหลังแล้วแก่ย่างเดียวครับผมโมหมัน ผ่านมาช่วย นั่งพักไปสักพักหนึงครับผม เดี๋ยวที่ผ้าไปยามเบ็ดของเฮาที่บอไปยามครับผมเพราะตอนนี้กลับบ้านบ่มีป่ากินเบ็ดจากหลังเลยเดี๋ยวที่ผ้ามายามของนาเหมือนกันครับผมตะจิวที่ฟังคุณครับผมอันนี้ของนาเพิ่นรอบแรกได้ปลาดุก3 ตัวครับผมใส่เงี้ยขี้กระเดือนอย่างที่ผ้ามายามเพิ่นก่อนเดี๋ยวจังไปยามของเฮาทีหลัง ของเฮาป่านบ่ค่อยกินเบ็ด นี่ครับประเดิมลังแรกบ่ถึกเนี่ยหล่อนคุณครับฝากคุณตะจิวหลังที่2ครับย่างมาถึกปลาดุกเลยครับปลาเสื่อมบ่หมอยังหมานตะจิวยามมา2 หลังครับผมถึกแหละ ป่ามันกินขี้กระเดือนครับอันนี้หลังที่2ของนาเพิ่นอันนี้ก็บ่มีอาการแต่เนี่ยนาสิเบิดครับเบ็ดตะจิวฟากนั่นถืออีกแล้วครับผมว้าดินงึบๆเลยอันนี้นาสิเป็นปลาดุกอันนี้ ลุกไปแล้ว นี่ครับผมของตะจิวถือเบ็ดปลาถือเบ็ดอีกแล้วครับว้าเขาก็ยามมา4 หลัง5 หลังเลยครับหมานอยู่ผู้เดียวครับผมปลาดุกตกไงบ่เรียบร้อยนี่ครับหน้าเพิ่นท่านในหมานท่านในมีป่าครับของตะจิวยามจะฟังพุ่นครับผมแนมไปขั้นเบ็ดอันมีสติกเกอร์ถือปลาอีกแล้วครับผมตัวที่3แต่ลักษณะดึงบ่คือปลาดุกว่ะหรือมันของหญ้าป่ะนี่ครับปลาเสื่อมโอ้ปรากฏป่ะปลาสูด3 แต้มแล้วครับของตะจิวโอ้ครับตะจิวหมานอีกแล้วครับถือปลาเสื่อมนี่ก็ตัวใหญ่แท้มันก็ดินแห้งแท้
ยามน้ำกันมากครับผมตะจิวหมันอยู่ผู้เดียวฟังท่านนี้บ่มีป่าเลยหอยนิดหน่อยครับผมสองฝั่งปลาดุกก็มีแต่ตัวใหญ่เรียบร้อยครับผมของหน้าเพิ่นยามรอบนี้บ่มีป่าตัวครับสงสัยเป็นน้ำผมยางมานำ ตะจิวยี่ฟังโอ้ตะจิวยามมันท่านได้แล้วอยู่ครับตะจิวได้ปลา5-6 ตัวครับผมโอ้อยู่คนละฟังกันหนึ่งนะคิดกันขนาดเลยครับเดี๋ยวสิพยายามเบ็ดเท่ากับบัดนี้ของเขาจะได้ยามรุ่นมูของเขาหลังจากที่พยายามเบ็ดหน้าเพื่อนแล้วครับผมถ้าไปยังยามเบ็ดหน้าเพื่อนก่อนของเขาถ้าได้ยามครับผมบัดนี้เขาที่พยายามเบ็ดเขาบังครับที่มีปลากินเบ็ดบอกของเขาใส่เหงื่อหัวประเดิมลังแหลกแม่นเงียหลอนบ่วันนี้ปลาไม่ค่อยกินเบ็ดครับผมเหงื่อหัวก็คือใหญ่ขี้เดือนนี่ครับเงียงอยู่คือเก่าอยู่ไหมบ่มีปลากินเลยหลังนั้นก็เห็นหัวมันลอยดินอยู่ครับเมื่อนี้สถานการณ์บ่ดีครับผมอาจจะประมาณเห็นมีปลาถือเบ็ดแล้วครับแต้มแรกมากแล้วแต่ว่าโอ้ยครับแม่แทบจะไม่เห็นตัวปลาเลยหน่อยเองแต่เสื่อมครับผมนี่ครับต้องตัวปลาเด้อโอ้ยเพิ่นได้ปลาดุกมีตัวใหญ่เจ้าของได้ปลาเสื่อมตัวหน่อยนึงยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผมได้ปลาเสื่อมหน่อยตัวเดียวโอ้ยขี้ได้ขนาดเลยเงียแทบจะบ่หลอดเลยครับเงียหลอด3-4 หลังนี่แหละประมาณเลยสู่ขี้เดือนไม่ได้ครับขี้เดือนตะจิวได้ตั้งน่าจะประมาณ6-7 ตัวนะครับนี่ครับคนหมานเพิ่นมาแล้วมานอยู่ผู้เดียวไหมอ๋อเงียขี้เดือนขาย่างกันขึ้นมากะได้บะคอเอ้ามันกินลึกอ๋อมันกินขี้เดือนกินลึกครับผมลงกระเพาะเลยเอามาโชว์กล่องเลยดิโอ้จนจัดอีดอกหน่อยนั่นคนเดียวว้าไม่ได้หน่อยคนเดียว3 คนหมานอยู่ผู้เดียวไหมมึงเลือกฝ่ายนี่นี่ว้าวโอ้โหปลาดุกขนาดปลาดุกไม่จะรุ่นแขนเลยครับว้าวปลาดุก1 2 3 4 5ปลาดุกได้5 ตัวโหทำแมนเบิ่งครับอันนี้รอบไส้แล้วก็ย่างกลับมาเลยไม่ต้องอะไรละอันนี้ไปยามมาหนึ่งครับผมปลาดุกปลาหัวแข็งมันปลานะปลาดุกมีโตยังไงถูกมันคือตายฮะตายตัวดีลางสุดท้ายตึงจมกวดหญ้าเกี่ยวหญ้าปลาเสื่อมโตไงมันอยู่พอเดียวครับผมโอ้ปลาดุกนะตัวปลาดุกนะที่โตไงโอ้นี่ครับรุ่นนี้4 ขีดว่ารุ่นนี้ได้อยู่3 ตัวน่าจะโลกว่าครับโอ้นี่โตใหญ่โอ้มันอยู่คนเดียวหน้าเพิ่นปิ้งปลาครับผมเมื่อนี้ได้ขอกินน้ำเพิ่นแล้วนี่เจ้าของโมมานครับอันนี้ผลงานปลาตะจิวผู้เดียวเลยครับปลาคอปลาเสื่อมปลาขาวปลาสิงห์เมื่อนี้โมมานครับผมถือว่ามากินบรรยากาศ คือว่ามาหากินบรรยากาศที่ทงยุทาครับผมบ่มีปลากินเบ็ดเลยได้ปลาเสี่ยมตัวเดียวกันว่าอันปลาในห่วยบ่มีของตะจิวพันหมานเนี่ยครับตะจิวเลยต้องหลายเจ้าของโมหมานครับผมมาเดียวคนบรรยากาศครับผมจี้ปลาแก้มเหล่าจี้ปลาตะจิวครับผมปลาผู้เดียวเลยมันเนี่ยตะจิวเป็นพระเอกผู้เดียวเลยเด้อผู้เอ้ยกินข้าวต้มน้ำร้านกินแล้วก็ให้มัน
เนื้อปลารู้ว่าผมเป็นปลาแห้งหรอก เอาบรรยากาศครับผม ปลาคอสดๆเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่มาเด้อครับกินข้าวน้ำกันข้าวแรงข้าวพงข้าวปลาครับผมหากินประมาณกินน้ำเพื่อนมือนี่มื่อนี้เน้นบรรยากาศครับผมบริเน้นป่า บ่หมานบริวารบริเน้นป่าเน้นบรรยากาศ บรรยากาศคักโคตร วันเด็กเด็กกระดับลอยเชื่อแหลกนะครับใส่เบ็ดปีนี่บ่หมานเลย ตัวที่สองตัวแรกเมื่อกี้นี่แหละตัวแรก หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วครับเท่ากับสิผ้าพยายามเบ็ดยามเบ็ดทองน้ำยางน้ำก้นตะจิวกันของเจ้าของประมาณครับรถมีป่าถึงเบ็ดเลยประเดิมลังแรกของตะจิวนี่ครับวางเปล่าบ่มีหยังบดินนี่หน้าลังนี่หน้าตอนหัวแรงถึกติดกันเลย2 ตัวรอบนี้บ่มีป่ามียังคือเก่ารอบนี้ย่างน้ำก้นตะจิวว่าบ่มีป่ากินเบ็ดแล้ว สงสัยเป็นน้ำข้นช่วยครับผมย่างน้ำข้น คนประมาณเราไม่ย่างน้ำข้นเราบ่มีป่าอะไรบ่มีป่ากินเบ็ดเลยครับย่างมาเบิ่งหลายหลังละรอบก้อนกับตรงนี้ก็ถือเลยเนาะรอบก้อนนั้นย่างว่านี่ถือกับรอบนี้มาว่าถือบ่มีป่ากินเบ็ดเลยนี่ครับผมเอาขึ้นมาอีกแล้วตัวหนึ่งครับแต้มแรกของรอบ2ครับผมตะจิวมานอยู่ผู้เดียวครับปลาดุกไส้นี่3 ตัวโลครับผมตกไงมานอยู่ผู้เดียวครับตะจิวนี่ครับผมแต้ม2มานอีกแล้วครับผมตะจิวนี่ครับผมปลาปลาตะเพียนปลาปากปลาตะเพียนน้อยครับผมแต้ม2หลังจากที่ไปยามเบ็ดก็สจิวมากครับผมวันนี้ก็มายามเบ็ดเท่าบ้างเบ็ดเท่านี่ก็ยามมาหลายหลังเลยครับผมแต่ว่าก็ยังบ่มีป่าครับผมเมื่อยเลยหลังนี้ปลาเสื่อมครับผมแต้มแรกของรอบนี้ครับปลาเสื่อมตัวใหญ่ของซะโอ้เลยสิหลุดเอาโอ้ยปลาถือเบ็ดหลังที่2ของรอบนี้ครับผมเป็นปลาเสื่อมครับนี่ครับผมปลาเสื่อมเสียดายเยอะหลุดเป็นตัวหนึงครับผมอันนี้ตัวที่2ครับนี่ครับหน้าเพิ่นกูเบ็ดมาแล้วครับเพิ่นว่าหลุดว่าซั่นครับ รอบสุดท้ายหลุดรอบสุดท้ายไปกู้เบ็ดครับเบ็ดเหลืออยู่8 หลังอันนี้ตะจิวเอาขี้กระเดียนไปเสียบให้ครับผมปลามันกินขี้กระเดียนครับเบ็ด8 หลังนี่เบ็ด8 หลังได้ปลา5 ตัวครับผมตอนไปกู้คิดว่าป่าจะบ่กินเบ็ดก็เลยบ่ได้ถือโทรศัพท์ไปถ่ายนำมึงครับมีตัวไง3 ตัวนี้น่าจะโล ปลาดุก ว้ามันกินขี้กระเดือนครับบ่กินหวกเลยเก็บเบ็ดเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆครับเบิ่งผลงานอันนี้ของผมมาได้รอบสุดท้ายครับผมปลาดุก4-5 ตัวนี่ครับ
ตะจิวเอาขี้กระเดียนไปเสียบให้ครับผม ติดเลี้ยงหลังเลยตัวสัตว์หนีบ่ได้ปลาเมื่อบ้านแท้พระเอกอะนี่ครับผมตะจิวใส่เงี้ยขี้กระเดียนครับปลาดุกวงหลดครับมีแต่ตัวใหญ่ปลาตีถุงพวกนี้นี่ครับเฉพาะปลาดุกนี่10 ตัวครับผมมีแต่บักใหญ่ๆเลยปลานี่ครับอันนี้นายผู้หนึงที่เพิ่นมานำกันครับผมอันนี้ก็ตัวใหญ่ครับปลาดุกจากตัว1 2 3 4ปลาดุก4 ตัวปลาคอปลาเสื่อมครับผมมื้อนี้กะเมื่อยแล้วครับผมดึกแล้วต้องขอตัวกลับบ้านก่อน ทำงาน เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ